เดี๋ยวแนวไปต่อยลูกปางก่อนนี้ลูกปางสูงอีก2 หน่วยเดี๋ยวจะต่อกันระหว่างนี่แล้วก็ที่เสียบใส่นี่เนาะจะไปต่อยอยู่พูนมันสุก เห็นสูงอีก2 หน่วยคอยดูนี่จะไปต่อยให้ดูสำเร็จแล้วไม่ต่อยลูกปางเห็นไหมยังสุกกันกับทอ PVC นะเดี๋ยวจะพาไปต่อยเล่นบอลลูกปางสุก2 หน่วยต่อยมันก็บ่ได้เปิดเห็นยังไม่สุก2 หน่วยเปิดใส่มันปึ๊บได้ออกมาแล้วได้ออกมาได้นี่มันง่ายที่เที่ยวนี่ปานสุก2 หน่วยแต่ลวกไม่กินบักปางไม่ดิบก็กินร้อนปันยังอร่อยมันกินดิบมันหมักสมก็เห็นจะในมันเข้มเป็นกิมอร่อยเลยว่าสนใจใครเลยหรอคือยาน่าจะไปใช้น้อยไปแต่ว่าน่าจะเฝ้าเมื่อยบ่ยายบอกปางสุก2 หน่วยยายปางสุก2 หน่วย